รู้ไว้ดีกว่าหมอตอบให้ครบ3อาหารควรกินและ3อาหารที่ควรเลี่ยงเพื่อการนอนหลับที่ดีที่สุดดรฮานาปาเทลแพทย์จาก NHS National Health Service หรือระบบบริการสุขภาพแห่งชาติของสหราชอาณาจักรกล่าวว่าอาหารและเครื่องดื่มสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพการนอนหลับของเราและไม่ใช่แค่เรื่องเวลาที่กินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสิ่งที่กินด้วยดรปาเทลเปิดเผยกับ Times Sleep ระบุว่ามีรายการอาหารและเครื่องดื่มที่เราควรทานและในทางตรงกันข้ามก็มีอาหารบางอย่างที่ควรหลีกเลี่ยงที่จะทานก่อนนอนเพื่อให้พักผ่อนได้สบายตัวมากขึ้นอาหารและเครื่องดื่มที่ช่วยในการนอนหลับได้ผลิตภัณฑ์จากนมดรปาเทลกล่าวว่าผลิตภัณฑ์จากนมเช่นโยเกิร์ตนมและชีสมีกรดอะมิโนที่เรียกว่าทริปโตเฟนซึ่งช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้แคลเซียมในอาหารเหล่านี้ยังช่วยลดความเครียดและผลิตเมลาโทนินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้คุณนอนหลับได้เชอรี่ดรปาเทลอธิบายว่าเชอรี่สามารถช่วยในเรื่องการนอนหลับได้เนื่องจากมีเมลาโทนินในปริมาณสูงซึ่งเชอรี่รสเปรี้ยวมีประสิทธิภาพมากกว่าเชอรี่รสหวานเนื่องจากปริมาณเมลาโทนินและทริปโตเฟนที่แตกต่างกันทั้งนี้เชอรี่ไม่เพียงแต่ช่วยให้หลับได้เร็วขึ้นเท่านั้นแต่ยังทำให้นอนหลับได้นานขึ้นอีกด้วยมีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดให้เลือกหากคุณต้องการรับประโยชน์ก่อนนอนแทนที่จะเลือกเชอรี่ธรรมดาคุณสามารถลองเชอรี่แช่แข็งหรืออบแห้งหรือแม้แต่น้ำเชอรี่ก็ได้คุณหมอกล่าวอัลมอนด์ดรปาเทลกล่าวว่าอัลมอนด์อุดมไปด้วยแมกนีเซียมซึ่งส่งเสริมทั้งการผ่อนคลายและการนอนหลับแมกนีเซียมยังช่วยควบคุมเมลาโทนินซึ่งควบคุมวงจรการนอนหลับตื่นในร่างกายของเราในระดับกายภาพแมกนีเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อของเราผ่อนคลายและควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้ออัลมอนด์ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยเนื่องจากมีสารอาหารที่ช่วยชะลอการย่อยอาหารทำให้เป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบสำหรับการนอนหลับสบายตลอดคืนอาหารและเครื่องดื่มที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อให้นอนหลับสบายช็อกโกแลตดรปาเทลกล่าวว่าถึงแม้ช็อกโกแลตจะอร่อยแต่กลับมีคาเฟอีนซึ่งขัดขวางการนอนหลับลึกของร่างกายโดยเฉพาะดาร์กช็อกโกแลตเพราะมีคาเฟอีนมากกว่าช็อกโกแลตนมแนะนำให้หลีกเลี่ยงคาเฟอีนอย่างน้อย2ชั่วโมงก่อนเข้าอาหารที่มีน้ำตาลดรปาเทลกล่าวว่าการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงก่อนเข้านอนอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นก่อนที่จะลดลงในที่สุดซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอาจกวนการก่อนและทำให้คุณรู้สึกกระสับกระส่ายมากขึ้นอาหารรสเผ็ดดรปาเทลกล่าวว่าแนะนำให้พยายามหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสเผ็ดก่อนนอนเนื่องจากอาหารรสเผ็ดอาจรบกวนการนอนหลับได้อาจทำให้เกิดความไม่สบายตัวในระบบย่อยอาหารเช่นอาการเสียดท้องและอาหารไม่ย่อยรวมถึงอุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้นจากสารแคปไซซินในพริกซึ่งทำให้นอนหลับสบายได้ยากขึ้นร่างกายต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อย่อยอาหารรสเผ็ดซึ่งหมายความว่าร่างกายไม่สามารถพักผ่อนเพื่อการนอนหลับได้อย่างเต็มที่ทำลายล้างความเชื่อผิดๆเรื่องนมชีสแอลกอฮอล์ข้อมูลที่ผิดพลาดเกี่ยวกับอาหารและการนอนหลับมักถูกก่อแพร่กระจายทางออนไลน์ดังนั้นดรปาเทลจึงใช้โอกาสนี้ขอชี้แจงให้ชัดเจนเพื่อตอบว่าข้อมูลต่างๆที่หลายคนเชื่อถือแท้จริงแล้วเป็นข้อเท็จจริงหรือเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นกันแน่ชีสทำให้เราฝันร้ายไม่จริงดรปาเทลกล่าวว่ามีความเชื่อผิดๆมากระหมายว่าชีสอาจทำให้คุณฝันร้ายได้การกินอาหารหนักๆใกล้เวลานอนอาจทำให้ระบบย่อยอาหารไม่สบายตัวและอาจรบกวนการนอนหลับแต่ขนมหรือของหวานที่มีชีสไม่ใช่สาเหตุของฝันร้ายนมทำให้เราง่วงนอนจริงดรปาเทลกล่าวว่านมมีทริปโตเฟนเช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์จากนมอื่นๆซึ่งช่วยให้เรานอนหลับได้แม้ว่าการดื่มนมในปริมาณปกติจะไม่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนแต่การได้ดื่มนมอุ่นๆสักแก้วก่อนนอนอาจช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้แอลกอฮอล์ทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นไม่จริงดรปาเทลกล่าวว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำอาจส่งผลเสียต่อคุณภาพการนอนหลับรวมทั้งทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและเฉื่อยชาแม้ว่าบางคนอาจพบว่าแอลกอฮอล์ช่วยให้นอนหลับได้เร็วขึ้นในช่วงแรกแต่โดยทั่วไปแล้วแอลกอฮอล์จะมีผลเสียต่อคุณภาพการนอนหลับต่อลอดทั้งคืนมากกว่าแอลกอฮอล์จะไปรบกวนวงจรการนอนหลับของคุณและทำให้คุณใช้เวลาน้อยลงในการหลับแบบ REM Rapid Eye Movement ซึ่งเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นน้อยลงเมื่อตื่นนอนแม้แต่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียงไม่กี่แก้วก็อาจส่งผลเช่นนี้ได้บีบหัวใจยายร้องให้เห็นหลานชายนอนกอดเสื้อพลอยหลับใน3 วิรีบอุ้มมากอดแน่นๆหลายคนยอมรับว่าเมื่อพวกเขาแต่งงานและมีลูกแล้วจึงได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความรักที่พ่อแม่มีต่อตนเองว่าพวกท่านคือผู้ที่รักลูกอย่างไม่มีเงื่อนไขและยินดีมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เสมอล่าสุดมีคุณแม่ท่าน1คนในต่างประเทศได้แชร์คลิปวิดีโอที่ตรึงใจคนจำนวนมากโดยเขียนแคปชั่นระบุว่าคุณยายและหลานชายคนหนึ่งคือคนที่ให้กำเนิดฉันและอีกคนคือคนที่ฉันให้กำเนิดช่วงเวลาอันแสนสั้นเพียง1 นาทีแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้รู้สึกโชคดีและมีความสุขที่ได้รับความรักอันสมบูรณ์แบบนี้
ในคลิปดังกล่าวเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ระหว่างที่คุณยายไปชงนมและปล่อยให้หลานชายตัวน้อยนั่งเล่นตามลำพังอย่างไรก็ดีเมื่อสังเกตว่าเสียงเงียบผิดปกติคุณยายจึงรีบเดินออกมาตรวจสอบเหตุการณ์โดยไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นฉากทั้งซึ้งและสะเทือนใจหลานชายตัวน้อยนอนหลับสนิทอยู่บนพื้นโดยยังคงกอดเสื้อของแม่ไว้ด้วยความคิดถึงคุณยายที่เห็นภาพนี้ก็รู้สึกสงสารจึงกอดเข้ามาอบอุ้มและพูดเสียงสะอื้นว่าลูกหมาของแม่ขณะที่น้ำตาคลอเบ้าผู้โพสต์เล่าด้วยว่าเมื่อเธอกลับมาจากทำงานสังเกตเห็นนะว่าตาของแม่ยังแดงๆอยู่จึงสอบถามจนกระทั่งรู้เรื่องราวทั้งหมดการฟังเรื่องนี้ทำให้เธอซาบซึ้งใจและรู้สึกโชคดีมากจริงๆที่คนที่เธอรักที่สุดในชีวิตทั้งสองคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขท้ายที่สุดจึงไม่ลืมบอกลูกชายด้วยว่าโตขึ้นต้องรักคุณยายให้มากๆนะลูกเมื่อเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โลกออนไลน์ชาวเน็ตต่างซาบซึ้งต่อความรักที่ครองครัวนี้มีให้แก้กันโดยสิ่งที่ทำให้หลายคนประหลาดใจคือเด็กน้อยที่กำลังเล่นคนเดียวขณะรอคุณยายชงนมเมื่อพบเสื้อของแม่บางทีเพราะได้กลิ่นแม่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนอนลงบนพื้นและแล้วหลับไปอย่างง่ายดายภายในเวลาไม่ถึง3 วินาทีส่วนคุณยายที่แค่มองดูก็รู้ว่ารักหลานมากเช่นกันบางทีเธออาจรู้สึกสงสารหลานชายเพราะว่าเป็นเด็กดีมากแม้จะคิดถึงแม่แต่เพราะรู้ว่าแม่ไปทำงานแค่ได้กลิ่นแม่ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยและนอนหลับสบายได้ทันทีท้ายที่สุดชาวเน็ตต่างพร้อมใจกันขอให้ทั้งครอบครัวนี้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงตะลึงตรงไหนก่อนดีหนุ่มทุ่มเงินซื้อหินหมู3 ชั้นราคาเท่าบ้านหนึ่งหลังแต่ผู้เชี่ยวชาญดูแล้วบอกคุ้มขายได้สูงกว่าเดิม4 เท่าหลายคนมีความหลงใหลในการสะสมของเก่าและวัตถุหายากแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจคุณค่าของสิ่งของเหล่านั้นเมื่อเร็วๆนี้ชายชาวจีนคนหนึ่งได้ปรากฏตัวในรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีน China Central Television CCTV เพื่อขอให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินราคาสิ่งของชิ้นหนึ่งและผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ทุกคนประหลาดใจชายแซ่หลิวที่ปรากฏตัวในรายการกล่าวว่าเขานำเนื้อหมูตุ๋นมาด้วยแต่อันที่จริงแล้วเนื้อหมูที่ว่าคือหินรูปร่างประหลาดซึ่งดูคล้ายกับหมู3 ชั้นตุ๋นมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือสีนายหลิวกล่าวว่าทันทีที่เขาเห็นหินชิ้นนี้วางขายอยู่เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าเป็นของที่ไม่ธรรมดาดังนั้นจึงตัดสินใจใช้เงิน500,000 หยวนประมาณ 2.5 ล้านบาทซึ่งเทียบเท่ากับมูลค่าบ้านทั้งหลังเพื่อซื้อหินก้อนนี้ก้อนเดียวเมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เชี่ยวชาญและผู้ชมทุกคนในสตูดิโอรู้สึกประหลาดใจผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งกล่าวว่าคุณกล้าหาญมากเพราะการจ่ายเงิน500,000 หยวนเพื่อซื้อหินก้อนหนึ่งโดยที่คุณไม่แน่ใจในมูลค่าที่แท้จริงของมันนั้นเป็นการประมาทเกินไปตลาดวัตถุโบราณมีความโกลาหลอย่างยิ่งของจริงและของปลอมแยกแยะได้ยากของจริงหายากและของปลอมก็มีเยอะแยะไม่สิ้นสุดอีกทั้งคนที่มีความรู้และประสบการณ์ยังมีไม่มากนักสะสมส่วนใหญ่เป็นเพียงคนที่มีใจรักของเก่าหรือตามกระแสเพื่อทำกำไรดังนั้นการที่นายหลิวประมาทเกินไปจึงเสี่ยงตกอยู่ในสถานการณ์สูญเสียเงินได้ง่ายอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญยังคงตัดสินใจตรวจสอบหินที่นายหลิวนำเข้ามาตามขั้นตอนที่ถูกต้องหลังจากการสังเกตและประเมินอย่างรอบคอบผู้เชี่ยวชาญระบุว่านี่คือหินหมูซึ่งเป็นหินที่หายากมากเพราะเกิดขึ้นตามธรรมชาติในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงและเฉพาะเจาะจงและปริมาณการพบก็น้อยมากเช่นกันหนึ่งในหมู่หินที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์พระราชวังแห่งชาติไทเปแต่เนื่องจากหินก้อนนี้มีค่ามากจึงมีคนพยายามปลอมแปลงมากมายควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยสินค้าลอกเลียนแบบมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆและยากต่อการต่อรวดจับแต่โชคดีที่หมู่หินที่นายหลิวนำมาตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของจริงอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าแม้ว่าหินก้อนนี้จะก่อตัวขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ก็ผ่านกระบวนการของมนุษย์และผ่านการขัดด้วยมือถึงกระนั้นมูลค่าของหินก็ยังไม่ได้รับผลกระทบหลังจากการหารืออย่างรอบคอบพวกเขาสรุปได้ว่าหินของนายหลิวสามารถขายได้ในราคา2 ล้านหยวนประมาณ10 ล้านบาทซึ่งมากกว่าที่นายหลิวจ่ายไป4 เท่าตัวเลขนี้ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะตะลึงประหลาดใจและมีความสุขอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญยังให้คำแนะนำแก่นายหลิวว่าควรส่งมอบอัญมณีล้ำค่านี้ให้กับหน่วยงานทางรัฐบาลเพราะเอกชนไม่สามารถเก็บรักษาอย่างมืออาชีพได้เท่ารัฐซึ่งจะทำให้หินเสียหายและส่งผลกระทบต่อมูลค่าของมันอย่างมากผวาทั้งเมือง QR Code ลึกลับโผล่บนป้ายหลุมศพนับพันในสุสานตำรวจตามจนเจอต้นตอสิ่งที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดตั้งแต่ปลาย 2024 สติกเกอร์สีขาวที่มี QR Code ลึกลับปรากฏขึ้นบนศิลาหลุมศพแห่งหนึ่งในสุสานที่มีป่าปกคลุมในเมืองมิวนิกจากนั้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาสติกเกอร์เหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งหลุมศพกว่า 1,000 หลุมถูกติดเครื่องหมายเหมือนสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตมันแปลกมากเบิร์นโฮเอราฟแบนเฮเรฟผู้ดูแลการจัดการสุสานของเมืองกล่าวในการให้สัมภาษณ์สัปดาห์นี้พวก็เราคิดกันว่าสิ่งนี้มีจุดประสงค์อะไรตามภาพที่เผยแพร่ในสื่อเยอรมนีสติกเกอร์แต่ละแผ่นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาวขนาดประมาณ 1x2 นิ้วมี QR Code สีดำนามสกุลของผู้ล่วงลับและชุดตัวอักษรกับตัวเลข
สุสานอนุญาตให้ใช้ QR Code แต่สติกเกอร์ลึกลับนี้ผิดปกติโฮเอรับอธิบายว่าสุสานในมิวนิกอนุญาตให้ใช้ QR Code บนศิลาเหนือหลุมศพเพื่อเป็นอนุสรณ์มาเป็นเวลากว่าทศวรรษโดยครอบครัวของผู้ล่วงลับสามารถอัปโหลดรูปถ่ายและของที่ระลึกดิจิทัลเพื่อสร้างอนุสรณ์ออนไลน์ที่สามารถเข้าถึงผ่าน QR Code อย่างไรก็ตามโดยปกติ QR Code จะถูกสลักลงบนศิลาเหนือหลุมศพหรือทำเป็นแผ่นโลหะที่ติดอย่างถาวรเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของอนุสรณ์ไม่ใช่ติดเป็นสติกเกอร์แบบนี้เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตการปรากฏตัวของ QR Code ลึกลับในมิวนิกทำให้เกิดความกังวลขึ้นเนื่องจากในปี 2004 เคยมีเหตุการณ์สติกเกอร์ปริศนาปรากฏขึ้นในสุสานชาวยิวที่เมืองโบคุมทางตะวันตกของเยอรมนีซึ่งต่อมาถูกเปิดเผยว่าเป็นการระลึกถึงรูดออฟเฮสหนึ่งในผู้นำนาซีที่เคยเป็นรองของฮิตเลอร์โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการเดินขบวนของกลุ่มขวาจัดในเมืองวูนซีเดลทางตะวันออกเฉียงใต้ของเยอรมนีอย่างไรก็ตาม QR Code ในมิวนิกครั้งนี้ไม่มีความเชื่อมโยงกับศาสนาชั่วชาติหรือคุณลักษณะส่วนตัวของผู้ล่วงลับแต่อย่างใดตำรวจพบต้นตอของสติกเกอร์เจ้าหน้าที่เทศบาลพบ QR Code ครั้งแรกในเดือนธันวาคมเมื่อลองสแกนพบว่า QR Code เหล่านี้ให้ข้อมูลเพียงชื่อของผู้ล่วงลับและตำแหน่งของหลุมศพซึ่งซ้ำกับข้อมูลที่ปรากฏบนสติกเกอร์เองและไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์สติกเกอร์ถูกพบในสุสานเวอร์ฟรีฮอฟซึ่งมีหลุมศพกว่า 60,000 แห่งรวมถึงสุสานเซลิงเกอร์เฟรนฮอฟและเฟรนฮอฟโซนที่อยู่ใกล้เคียงพวกมันดูเหมือนจะถูกติดแบบสุ่มไม่ว่าจะเป็นหลุมศพเก่าหรือใหม่ศิลาแกะสลักหรือแม้แต่ไม้กางเขนเจ้าหน้าที่เทศบาลพยายามค้นหาแหล่งที่มาของสติกเกอร์แต่กังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการนำออกซึ่งอยู่ระหว่าง100 ถึง 500 ยูโรประมาณ 3,700 18,500 บาทต่อสติกเกอร์หากต้องเอาออกกว่า 1,000 แห่งค่าใช้จ่ายอาจสูงถึง 500,000 ยูโรราว 18.5 ล้านบาทในสัปดาห์นี้เทศบาลจึงตัดสินใจขอให้ตำรวจสอบสวนในฐานะคดีอาญาเกี่ยวกับการทำลายทรัพย์สินเฉลยปริศนาฝีมือบริษัททำความสะอาดสุสานการสืบสวนของตำรวจพบว่าบริษัทเอกชนที่ได้รับสัญญาให้ดูแลและทำความสะอาดสุสานเป็นผู้ติด QR Code เหล่านี้ตำรวจประกาศผลการสอบสวนในวันพฤหัสบดีโดยระบุว่าครอบครัวของผู้ล่วงลับซึ่งหลุมศพถูกติดสติกเกอร์จะได้รับแจ้งเรื่องดังกล่าวแม้ว่าตำรวจจะไม่เปิดเผยชื่อบริษัทแต่สื่อเยอรมันระบุว่าเป็นบริษัททำสวนที่มีหน้าที่ดูแลความสะอาดสุสานอันเฟรดแซงเกอร์ผู้จัดการอาวุโสของบริษัทชี้แจงกับสื่อว่าสติกเกอร์ QR Code ถูกใช้เพื่อติดตามว่าหลุมศพใดได้รับการดูแลและทำความสะอาดแล้วเราคือบริษัทขนาดใหญ่ทุกอย่างต้องเป็นระบบระเบียบแซงเกอร์กล่าวแม้ว่าตำรวจจะพบต้นตอของ QR Code แล้วแต่พวกเขายังคงสืบสวนเพิ่มเติมและปฏิเสธให้ความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้คู่รักจ่ายเงินกว่า 400,000 จัดทริปฉลองวันครบรอบที่มาลดีฟวาดฝันถึงสวรรค์บนดินแต่สิ่งที่เจอคือหายนะการได้สัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกถือเป็นความฝันของใครหลายคนและหนึ่งในจุดหมายที่มักอยู่ในลิสต์ของนักเดินทางก็คือมาลดีฟอย่างไรก็ตามประสบการณ์ล่าสุดในมาลดีฟของบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวจากสวีเดนทำให้หลายคนมีมุมมองที่ต่างออกไปกับสถานที่ที่ถูกเรียกว่าเกาะสวรรค์โอสคาร์แคปแลนและเดนกอสคู่รักจากโกเทนเบิร์กประเทศสวีเดนจองทริป 9 วันที่มาลดีฟเพื่อฉลองครบรอบความสัมพันธ์ 9 ปีด้วยกันการไปพักผ่อนครั้งนี้พวกเขาจ่ายไปสูงถึง 9,400 ปอนด์ประมาณ 417,960 บาทแต่สิ่งที่พบเจอกลับทำให้เสียใจและผิดหวังอย่างยิ่งตามคำบอกเล่าพวกเขาคาดหวังว่าเมื่อไปถึงรีสอร์ทในดีคูราจะได้สัมผัสกับพระอาทิตย์ตกที่งดงามและน้ำทะเลสีฟ้าใสเป็นประกายเพราะก่อนจะเดินทางมาเห็นโพสต์บน Instagram นับไม่ถ้วนที่บรรยายถึงสภาพอากาศที่สมบูรณ์แบบจากแสงแดดและท้องฟ้าสีครามอย่างไรก็ตามทั้งคู่ต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายที่สุดเมื่อเดินทางท่ามกลางพายุและท้องฟ้ามืดครึ้มแม้ว่าจะมาถึงมาลดีฟในช่วงเดือนธันวาคมที่ถือว่าเป็นฤดูท่องเที่ยวก็ตามแต่พวกเขาต้องอยู่แต่ในห้องพักมากกว่าครึ่งของทริปราคาแพงเพราะสภาพอากาศเลวร้ายและแน่นว่าไม่สามารถมองเห็นฉลามวาฬแม้แต่ตัวเดียวเราพยายามมองให้เป็นเรื่องตลกเพราะสิ่งที่ทำได้ก็คือหัวเราะเรารู้ว่าตอนบ่ายจะมีฝนตกเป็นเรื่องปกติแต่ตลอดทริปมีแต่เมฆและฝนที่ตกลงมาเลยเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่าเชื่อคำแนะนำการเดินทางจากโซเชียลมีเดียทำการบ้านให้แน่ใจและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดผู้คนอาจยินดีจ่ายเงินหลายพันดอลลาร์เพื่อไปมาลดีฟและพวกเขาไม่รู้ว่าการเข้าพักมากกว่าครึ่งหนึ่งอาจเป็นวันที่สภาพอากาศเลวร้ายมันเป็นสวรรค์เมื่อมีแดดแต่เมื่อไม่มีคุณก็ต้องติดอยู่ตรงนั้นเรื่องราวทั้งหมดถูกโพสต์เล่าผ่านทางโซเชียลมีเดียออสเตรเลียพวกเขายังบอกด้วยว่าเคยมาเยือนมาลดีฟมาก่อนและชอบที่นี่มากดังนั้นจึงไม่คิดว่าการกลับมาระหว่างวันที่ 6 ถึง 14 ธันวาคมจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง